นมัสการครับวันนี้พระผู้ใหญ่เยอะใครชอบลมหนาวนะลมแรงตึงต่างโครมครามต้นไม้หักจะหมดปีแล้วนะอีกไม่กี่วันสิ้นปีแล้วทีเดียวปีหนึ่งเร็วอายุเฉลี่ยของคนตอนนี้75 ปีประมาณนั้นเผลอแป๊บเดียวนะก็หมดแล้วคนส่วนใหญ่มันตกอยู่ในความประมาทมันไม่มีใครเคยคิดนะว่าเราอาจจะตายเดี๋ยวนี้ตายตอนนี้วันนี้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เลยจะพยายามไม่คิดกันจะรู้สึกคิดแล้วไม่เป็นมงคลอย่างคิดแต่ว่าจะต้องอยู่อีกนานๆเรียกว่าประมาทถ้าเราวางใจของเราให้ดีคิดดูสมมติว่าเราจะต้องตายวันนี้เราอยากทำอะไรวันนี้จะตายพรุ่งนี้เวลาที่เหลือเนี่ยจะทำอะไรบางคนอาจจะกินเหล้าให้เพลินไปเลยนะทำเร็วให้สุดขีดนั้นพวกมิจฉาทิฏฐิเขาก็คิดกันอย่างนั้นคิดว่าชีวิตนี้ความตายก็คือจุดสิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่างก่อนตายก็หาความสุขให้เต็มที่อยากทำอะไรก็ทำพวกเราชาวพุทธเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนั้นมันมิจฉาทิฏฐิความตายก็แค่เหมือนละครเปลี่ยนฉากเดี๋ยวก็ขึ้นฉากใหม่เมื่อก่อนที่เราจะตายก็รีบทำสิ่งที่มีประโยชน์ให้มากที่สุดประโยชน์ไม่มีอะไรสำคัญเท่าการปฏิบัติอันนี้ในสายตาหลวงพ่อนะในทัศนคติหลวงพ่อพวกเรานี่ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรในหลวงพ่อตั้งแต่เด็กๆมันมีความรู้สึกตลอดเวลาตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าเราอยู่กับพ่อแม่อยู่บ้านเกิดรู้ว่าอยู่ตรงนี้ชั่วคราวย้ายบ้านกี่ครั้งนะก็รู้สึกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ชั่วคราวเดี๋ยววันหนึ่งเราต้องไปจากที่นี่ใจมันรู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแม้มันจะไม่ก่อเกี่ยวผูกพันกับอดีตมันรู้ตรงนี้อยู่ประเดี๋ยวก็เลิกแล้วคนคนนี้เราเห็นอีกหน่อยก็ไม่เห็นแล้วใจมันรู้สึกอยู่เรื่อยๆบางทีไปซื้อบ้านเราคิดว่าเราจะอยู่ตรงนี้นี่คือบ้านที่แท้จริงของเรานะซื้อมาด้วยตัวเองอยู่ไม่กี่วันก็รู้สึกตัวนี้ไม่ใช่ย้ายบ้านกี่ครั้งซื้อบ้านกี่หลังมันก็มีความรู้สึกซ้ำแล้วซ้ำอีกว่ามันยังไม่ใช่บ้านที่แท้จริงของเราภาวนานะค่อยๆฝึกมาตั้งแต่ปี 2502 ในใจก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันของชั่วคราวรู้สึกอย่างนั้นฝึกมาเรื่อยๆมาเข้ามาถึงจิตถึงใจตัวเองเราถึงรู้ว่าบ้านจริงๆของเราอยู่ที่ไหนตราบใดที่จิตยังแสวงหาอารมณ์อยู่
ก็ยังไม่เจอบ้านที่แท้จริงของตัวเองค่อยภาวนาเราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จิตไปรู้ไปเห็นมันของชั่วคราวเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกจิตมันก็คลายความยึดถือเข้าสู่ความสงบสันติลมมันแรงนะเข้ามาจากข้างบนเสียงหายไปภาวนานะวันหนึ่งเราจะได้กลับบ้านเราเหมือนคนหลงทางนับภพนับชาติไม่ถ้วนเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆแสวงหาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ใจมันรู้สึกว่าของที่มีที่เป็นอยู่ยังไม่ใช่ของจริงใจมันเที่ยวแสวงหาคนทั่วไปมันก็แสวงหานะมันแสวงหาออกไปข้างนอกหาทรัพย์สินเงินทองหาคู่หาชื่อเสียงเกียรติยศเที่ยวแสวงหาการแสวงหาอย่างนั้นมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกเพราะทุกอย่างมันชั่วคราวมันได้มาแล้วเดี๋ยวมันก็หมดไปในโลกไม่มีอะไรมีแต่ธรรมะประจำโลกโลกธรรม8 อย่างได้รับผลประโยชน์มันก็เสียผลประโยชน์มีตำแหน่งหน้าที่ยศศักดิ์แล้ววันหนึ่งก็สูญเสียไปมีคนนินทาว่าร้ายมันก็ไม่นินทาตลอดทีมันก็มีการสรรเสริญมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์เนี่ยธรรมะประจำโลกไอ้ของแค่นี้นะมันหลอกให้เราเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบจักสิ้นเราเที่ยวแสวงหาไปเรื่อยๆหาลาภยศสารเสริญสุขเจอความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ทนไม่ได้อยากได้ลาภยศสารเสริญสุขที่เป็นนิรันดรเราอยากได้ของนิรันดรที่มันในสิ่งที่มันไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้เที่ยวแสวงหาไปเรื่อยๆแทนที่จะแสวงหาออกข้างนอกนะให้เราแสวงหากลับเข้าข้างในเข้ามาเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองไปถ้าเราอยากพ้นทุกข์จริงๆอยากพบบ้านที่แท้จริงของตัวเองให้ค้นคว้าพิจารณาเข้ามาภายในโอปนญิโกนะเอาเข้ามาหาตัวเองทำกรรมฐานอย่าให้เกินกายออกไปรู้สึกอยู่ที่กายที่ใจของเราไม่ต้องออกเที่ยวแสวงหาข้างนอกหรอกอย่างตอนนี้คนจีนมาที่นี่เยอะมากแต่ละวันคนจีนมาเยอะแยะเข้ามาไกลจากเมืองจีนถามว่ามาทำอะไรมาแสวงหาธรรมะแล้วไม่จะเจอไหมไม่เจอหรอกธรรมะไม่ได้อยู่เมืองไทยนะธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดสวนสนิธรรมธรรมะไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อถ้ามาแสวงหาธรรมะที่หลวงพ่อเนี่ยก็ยังแสวงหาออกนอกอยู่อยากเข้าใจธรรมะจริงๆให้ค้นคว้าเข้าไปในกายในใจของตัวเองเนี่ยอย่าให้เกินร่างกายออกไปเรียนรู้ลงไปเรื่อยๆหลวงพ่อไปเรียนจากหลวงปู่ดูลครั้งแรกนะเมื่อ6 กุมภาพันธ์ 2525ท่านบอกให้ดูจิตตัวเองหลวงพ่อพยายามมาดูจิตอยู่ที่ไหนก็จิตต้องไม่อยู่ข้างนอกจิตต้องอยู่ในร่างกายเนี่ยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะเรียนกรรมฐานนะเรียนไม่ให้เกินร่างกายออกไปไม่หลงไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสิ่งที่สัมผัสภายนอกจะรู้อยู่ที่กายรู้อยู่ที่จิตใจ
อย่างร่างกายเราเนี่ยสัมผัสอากาศเย็นร่างกายมันหนาวเราไม่ได้ไปเรียนที่อากาศเย็นเราเรียนที่ร่างกายมันหนาวร่างกายเป็นตัวรูปมีธรรมชาติที่แตกสลายได้นะเพราะความร้อนความเย็นอะไรพวกนี้เป็นธรรมชาติของรูปมันแตกสลายด้วยความร้อนด้วยความเย็นเป็นต้นอย่างนี้นี่เป็นต้นด้วยอย่างอื่นก็ได้เวลาเรียนกรรมฐานนะอย่างอากาศเย็นมากระทบเนี่ยร่างกายเราทนไม่ไหวเราเห็นร่างกายเนี่ยถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่เรียนเข้ามาตรงนี้ไม่ใช่เรียนเรื่องอากาศข้างนอกได้ยินเสียงเมื่อก่อนอยู่เมืองการชาวบ้านจนแต่ชอบจัดงานเวลามีงานทีนะยอมกู้เงินไปจัดงานจ้างเครื่องเสียงมานี่มีลำโพงตัวใหญ่ๆเปิดทีหนึ่งเนี่ยแผ่นดินสะเทือนตอนนั้นหลวงพ่ออยู่ที่สวนโพมันเป็นร่องของลมพอดีเลยที่ไหนจัดงานนะเสียงมันมาที่สวนโพขนาดกระจกหน้าต่างนะสั่นคลาวโอ้เสียงรุนแรงมากนะมันไม่ใช่ระดับเสียงธรรมดานะเป็นคลื่นที่กระแทกเข้ามาไม่เฉพาะกระทบหูหรอกกระทบที่ร่างกายด้วยขนาดตู้เหล็กยังสั่นเลยนะสั่นกล่าวหน้าต่างสั่นเราก็นั่งนึกว่าเมื่อไหร่มันจะเลิกสักทีเลยถ้านึกอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็เปิดเครื่องเสียงไปแล้วก็จ้างมาให้เปิดเราก็เห็นนะความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายเสียงกระทบหูรุนแรงนะจนปวดหูเนี่ยเป็นภาษาทางกายนะไม่ใช่ทางหูภาษาทางหูเนี่ยมันได้ยินเสียงสูงต่ำแต่ถ้าหูมันบาดเจ็บเนี่ยอันนี้เกิดจากภาษาทางร่างกายนะคลื่นเสียงที่รุนแรงนะกระแทกนะร่างกายบาดเจ็บได้เลยอย่างตามีหน้าที่เห็นรูปแต่ถ้าเดินไม่ระวังมันถูกไม้ทิ่มตาอันนั้นตาในฐานะของตัวรูปตัวกายไม่ใช่ในฐานะของประสาทตาประสาทตาทำหน้าที่เห็นรูปประสาทหูทำหน้าที่ได้ยินเสียงถ้าตาบาดเจ็บหูบาดเจ็บนี่เป็นการกระทบทางร่างกายนี่พอมันกระทบเข้ามานะเราดูร่างกายนี่เป็นที่ตั้งของความทุกข์นะตราบใดที่มีร่างกายอยู่มันก็มีความทุกข์อยู่ถูกกระทบกระทั่งด้วยความเย็นความร้อนความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความตึงความไหวอะไรพวกนี้กระทบเข้าที่กายหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียงกระทบที่หูเลือกไม่ได้ว่าจะได้ยินเสียงอะไรมีเสียงมันก็ได้ยินนะมีจิตไปรับรู้ก็ได้ยินเราเลือกไม่ได้ดูไปนะในอายตนะทั้งหลายนะตัวตามันก็ไม่ใช่ของเรานะเราสั่งไม่ได้ตัวหูเราก็สั่งไม่ได้ได้ยินเสียงไม่ชอบใจเสียงนกหูเราไม่ชอบเราสั่งว่าไม่อย่าได้ยินก็สั่งไม่ได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เราสั่งไม่ได้แล้วสิ่งที่มันมีอยู่นะก็คือทุกข์ความร่างกายก็ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาจิตใจก็ถูกความทุกข์บีบคั้นเนี่ยเฝ้าดูเรื่อยๆเราเห็นร่างกายมันไม่ใช่เราสั่งไม่ได้นี่เป็นอนัตตาจิตใจเราก็สั่งไม่ได้ก็เป็นอนัตตาเนี่ยเรียนรู้อยู่ที่กายเรียนรู้อยู่ที่จิตใจนะ
ไม่ไปเรียนรู้ข้างนอกหรอกไปเรียนรู้ที่รูปที่เสียงที่กลิ่นที่รสที่สัมผัสทางกายที่เรื่องราวที่คิดนะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่แต่ถ้าเราภาวนาเก่งๆจริงๆนะรูปภายนอกกับรูปภายในก็เสมอกันเห็นรูปภายนอกก็เห็นไตรลักษณ์เห็นไตรลักษณ์แล้วก็จิตมันย้อนเข้ามาดูรูปภายในก็เห็นไตรลักษณ์ได้ยินเสียงภายนอกนะก็เห็นไตรลักษณ์รู้ลงที่หูเห็นไตรลักษณ์สั่งไม่ได้ได้ยินหรือไม่ได้ยินสั่งไม่ได้เนี่ยถ้าฝึกชำนาญจริงๆนะจะดูธรรมะภายในคือในกายในใจของเราหรือดูธรรมะภายนอกก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะเมื่อในสติปัฏฐานสี่พูดถึงธรรมภายในธรรมภายนอกธรรมในที่ใกล้ธรรมในที่ไกลแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงนะอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าออกไปเรียนธรรมภายนอกในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกมันไม่ค่อยเห็นไตรลักษณ์มันเผลอเพลินเพราะฉะนั้นที่จะปลอดภัยนะย้อนเข้ามาเรียนรู้ธรรมภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นธรรมภายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์ทั้งหลายเป็นของนอกนี่ค่อยๆเรียนไปนะทั้งข้างนอกทั้งข้างในสิ่งภายนอกมากระทบก็เกิดทำงานภายในเกิดการทำงานภายในตาเห็นรูปจิตก็เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดยินดียินร้ายเกิดกุศลอกุศลขึ้นหูได้ยินเสียงนะก็เกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นที่จิตนะไม่เกิดที่หูหรอกตาหูจมูกลิ้นนะกระทบอารมณ์นะไม่มีทุกข์หรอกน้ำเฉยๆแต่อย่างเสียงดังๆแล้วหูเจ็บเนี่ยกระทบที่กายเนี่ยมีสุขมีทุกข์ได้ที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นเนี่ยมันไม่มีสุขมีทุกข์มันอุเบกขาตลอดนี่พอมีการกระทบอารมณ์นะมันส่งสัญญาณเข้ามาที่จิตอีกทีหนึ่งตาเห็นรูปก็เกิดความสุขความทุกข์ขึ้นในจิตใจถ้าเห็นรูปแล้วตีความได้ว่ารูปนี้ถูกใจนะมีความสุขเกิดขึ้นถ้าตีความว่ารูปนี้ไม่ถูกใจอย่างคนเขาด่าเนี่ยได้ยินแปลได้ว่าเขาด่านะเกิดความไม่ชอบใจเป็นอนิจจารมณ์เป็นอารมณ์ที่ไม่ชอบอารมณ์ที่ชอบเกิดนะก็มีความสุขขึ้นมาอารมณ์ที่ไม่ชอบเกิดก็มีความทุกข์ขึ้นมาพอมีความสุขความทุกข์นะจิตมันก็ทำงานต่อถ้าเราไม่มีสตินะพอความสุขเกิดขึ้นในใจนะราคะมันจะแทรกมันจะยินดีพอใจพอความทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจโทสะมันจะแทรกพอมันเป็นอุเบกขาเฉยๆนะโมหะมันเอาไปกินดูไม่ออกว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีนะจับอารมณ์ได้ไม่ชัดเจนนะจะหลงจับอารมณ์ได้ไม่ชัดไม่รู้ไม่ได้รักไม่ได้โกรธอะไรนี่กระบวนการที่จิตมันทำงานพอมันทำงานเข้ามาถึงจิตแล้วมันก็ปรุงนะปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมาตรงมันปรุงสุขปรุงทุกข์ยังไม่มีกิเลสหรอกกิเลสมันแทรกตามความสุขความทุกข์มาตัวนี้จิตมันปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมาเมื่อปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมาแล้วนะจิตก็จะดิ้นรนไปอย่างมันปรุงดีนะจิตก็ดิ้นรนอย่างฟังธรรมนะมันปรุงดีอยากฟังจิตก็อยากฟังนะอยากขึ้นมาแล้วตะเกียกตะกายอยากฟังนะมาแล้วก็เข้าศาลาไม่ได้อะไรจิตใจหดหู่อะไรอย่างนี้นะมีความอยากเกิดขึ้นนะใจก็ดิ้นรนตรงที่ใจมันดิ้นรนนะใจมันทุกข์ความดิ้นรนของจิตเรียกว่าสังขารก็ได้เป็นสังขารก็ความปรุงแต่งของจิต
ดิ้นแบบชั่วนะปรุงชั่วปรุงดีพยายามจะไม่ปรุงอะไรนะความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตนะจะเรียกว่าภพก็ได้นะเป็นภพการทำงานของจิตกรรมภพตัวนี้ตัวร้ายเลยเวลาเราจะตายนะกิเลสตัณหามันจะผลักให้จิตเราปรุงภพขึ้นมาเราตายด้วยจิตชนิดไหนเราก็จะไปเกิดใหม่ด้วยจิตชนิดนั้นไม่ใช่จิตดวงเดิมนะถ้าเราตายด้วยจิตที่เศร้าหมองจิตที่เศร้าหมองในภพนี้ดับเกิดจิตในภพใหม่ดวงแรกที่เกิดนั้นก็เป็นจิตที่เศร้าหมองข้ามไปเรื่อยๆแล้วเราภาวนานะจนกระทั่งเรียนรู้ความจริงลงไปจนกระทั่งจิตมันพ้นจากความปรุงแต่งถามว่าความปรุงแต่งมีไหมความปรุงแต่งมีเป็นการทำงานของขันธ์แต่จิตมันพ้นความปรุงแต่งที่จิตมันพ้นความปรุงแต่งได้เพราะมันรู้อริยสัจสี่รู้แจ้งเห็นจริงนะไอ้ที่เราปรุงแต่งใช่ไหมเราก็ปรุงเพราะว่าเราอยากได้สิ่งนี้เราไม่อยากได้สิ่งนี้นี่ถ้าเราเห็นด้วยปัญญายิ่งนะทุกสิ่งที่เราอยากได้ทุกสิ่งที่เราไม่อยากได้นะก็ล้วนแต่ของไม่มีแก่นสารสาระทั้งสิ้นนี่มันเป็นตัวทุกข์ไม่มีอย่างอื่นเลยถ้าภาวนาจนเห็นนะนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปถ้าเห็นแจ้งตรงนี้นะจิตก็จะหมดความอยากเมื่อจิตหมดความอยากจิตก็หมดความดิ้นรนปรุงแต่งเมื่อจิตหมดความดิ้นรนปรุงแต่งนะจิตจะไม่มีการหยิบฉวยเอาอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาโดยเฉพาะการหยิบฉวยจิตนะมันหยิบฉวยอยู่ตลอดเวลาแล้วเราไม่รู้เลยนะอย่างพวกเรานะจิตมันหยิบฉวยจิตอยู่แต่เราไม่เคยเห็นนะมันคล้ายๆเราเกิดมานะเราก็แบกอะไรไว้อันหนึ่งตลอดชีวิตเราก็ถือไอ้สิ่งนี้ไว้เราก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นส่วนเกินถ้าเราภาวนานะเราก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะก็คือแต่ทุกข์เท่านั้นมีแต่ทุกข์มีแต่ภาระเท่านั้นนะมันเห็นอย่างนี้จิตมันถึงจะวางพอมันข้ามความปรุงแต่งได้มันก็จะวางความหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจตอนหลวงพ่อเป็นฆราวาสนะหลวงพ่อภาวนามาถึงจุดหนึ่งพบว่าจิตนั้นมันปล่อยวางจิตแต่มันปล่อยได้ชั่วคราวนะมันก็หยิบฉวยจิตขึ้นมามันวางได้ไม่เด็ดขาดนี่พอดูไปเรื่อยนะจิตเป็นไตรลักษณ์เห็นไตรลักษณ์ก็วางอีกนะแล้วเดี๋ยวก็หยิบอีกพอเห็นไตรลักษณ์อีกก็วางอีกแล้วก็หยิบอีกอย่างนั้นเพราะมันยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจมันไม่รู้หรอกไอ้สิ่งที่เราหยิบฉวยนั่นคือตัวทุกข์อย่างที่เรายึดถือตาหูจมูกลิ้นกายนะเพราะเราไม่เห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายคือตัวทุกข์เราหยิบฉวยจิตใจเพราะเราไม่เคยเห็นว่าจิตใจคือตัวทุกข์เรียกว่าเรามีอวิชชาเราไม่รู้ความจริงเราภาวนาเรื่อยๆนะจนเห็นนะนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปฝึกเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งเห็นถ้าเห็นแล้วคราวนี้มันไม่หยิบไม่ต้องหาทางให้มันวางนะสั่งให้มันวางไม่ได้แต่ถ้าจิตมันฉลาดมันรู้ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมันคือตัวทุกข์นะมันไม่หยิบเพราะงั้นมันไม่ต้องวางนะถ้ามันหยิบมันก็มีหยิบแล้วก็วางหยิบแล้วก็วางเดี๋ยวก็หยิบอีกแต่ถ้ามันรู้แจ้งแต่งตลอดนะว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปมันก็ไม่หยิบเมื่อมันไม่หยิบก็ไม่ต้องคิดเรื่องการปล่อยวางงั้นถ้าเราภาวนาเรายังคิดว่าทำยังไงจะปล่อยวางทำยังไงจะปล่อยวางนะยังไม่ได้ผลจริงเรียนรู้ทุกข์ให้มากไม่มีเส้นทางอื่นเลยนะ
ทุกข์ก็ให้รู้อะไรเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็รูปนามกายใจเนี่ยเรียนรู้ให้มากนะจนกระทั่งมันแจ่มแจ้งนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปอย่างถ้าเราภาวนาไม่เป็นเราก็จะเห็นนะร่างกายนี้เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขจิตใจนี้เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขมันมีสองอันมีสุขกับทุกข์ถ้าภาวนาเรื่อยๆนะดูมันเป็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยในที่สุดวันหนึ่งมันก็เข้าใจแจ่มแจ้งไอ้ที่เกิดมาทั้งหมดนะมันเป็นทุกข์ทั้งหมดอ่ะอย่างความรู้สึกสุขนะคนหลงก็รู้สึกว่ามันเป็นสุขเวลาจิตใจเรามีความสุขนะอย่างเราฟังเทศน์ฟังธรรมหรือเราภาวนาจิตใจมีความสุขขึ้นมาเรารู้สึกมันสุขแต่ถ้าเรามีความละเอียดประณีตพอในการปฏิบัติเราจะเห็นความสุขก็เป็นของเสียดแทงเป็นของเสียดแทงทำให้จิตเสียสมดุลทำให้เกิดความดิ้นรนของจิตยังมีความสุขขึ้นมานะเราก็อยากให้ความสุขคงอยู่นานๆความสุขหายไปเราก็เศร้าโศกเสียดายอยากให้ความสุขกลับมาเนี่ยพอสติปัญญามันมากพอแล้วมันเห็นกระทั่งความสุขนะก็คือตัวทุกข์มันเป็นภาระแล้วก็เป็นของที่ไม่ยั่งยืนอะไรแสวงหาแทบตายแล้วสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเหมือนบางคนนะแสวงหาเงินเยอะแยะสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้มีเงินหลายหมื่นล้านสุดท้ายคนอื่นก็เอาไปใช้แล้วทั้งร่างกายเราหวงแหนถนอมอย่างดีสุดท้ายเขาเอาไปเผาเอาไปฝังเนี่ยสติปัญญานะเรียนรู้ลงในกายเรียนรู้ลงในใจซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้ววันหนึ่งจะเห็นกายนี้คือทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตใจนี้ก็มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยกระทั่งความรู้สึกสุขนะจริงๆก็เป็นของเสียดแทงเวลามีความสุขเกิดขึ้นสังเกตไหมบางทีถ้าเราหลงนะความสุขเกิดขึ้นนะเราเหมือนคนบ้าหัวเราะดีอกดีใจอาการของคนวิกลจริตละจิตมันขาดสติอย่างแรงเลยถ้าเป็นฆราวาสก็ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะเพราะเป็นธรรมดาของฆราวาสก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละมันหลงแต่ถ้าพระหัวเราะอ้างนะน่าเกลียดนะน่าเกลียดนะมันควรจะดีกว่านั้นงั้นเวลาหลวงพ่อได้ยินพระหัวเราะกักนะรู้สึกสังเวชใจต้องเรียนอีกนะต้องฝึกอีกนานเลยเพราะฉะนั้นเราเรียนกรรมฐานนะไม่ได้เรียนที่อื่นเราเรียนลงที่กายเรียนลงที่จิตใจของตัวเองตามรู้ตามดูลงไปก็เห็นมันเป็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆแล้วต่อไปมันเกิดปัญญารวบยอดแจ่มแจ้งขึ้นมากายนี้ก็เป็นทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตนี้ก็เป็นทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยคนเขลาเวลามันทุกข์น้อยก็รู้สึกมันสุขแต่คนที่มีสติมีปัญญาจะรู้เลยว่าเวลากระทั่งความสุขเกิดขึ้นนะจิตก็เสียความสมดุลจิตก็กดแกว่งกระเพื่อมจิตกระเพื่อมจิตดิ้นรนปรุงแต่งขึ้นมาความปรุงแต่งเกิดทีไรความทุกข์ก็เกิดทุกทีเลยนะต้องเห็นอย่างนี้นะจิตมันถึงจะวางไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลได้หรอกนะจิตบรรลุมรรคผลของจิตเองเรามีหน้าที่พาจิตให้เรียนรู้ความจริงของกายของใจคือเรียนรู้ทุกข์นั่นเองพอเรียนรู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วจิตก็วางของจิตเองปล่อยวางกายก่อนนะก็ถัดไปก็จะปล่อยวางจิตได้พอปล่อยวางจิตแล้วคราวนี้มันไม่หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกแล้วมันไม่เหมือนตอนที่เราภาวนาหัดนะฝึกทีแรกอ่ะบางทีจิตก็วางจิตลงไปแล้วจิตก็หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกพอเห็นไตรลักษณ์ก็วางพอขาดสติไม่เห็นไตรลักษณ์ก็หยิบฉวยอีกละนี่ยังแก้ปัญหาชั่วคราวเป็นคราวต่อวันใดเรารู้แจ้งแทงตลอดนะกายนี้ทุกข์จิตนี้คือตัวทุกข์กายนี้คือตัวทุกข์เห็นแจ่มแจ้งนะมันก็จะไม่หยิบขึ้นมาอีกเราก็ไม่ต้องคิดว่าทำยังไงจะปล่อยวางได้
นะนักปฏิบัตินั้นก็จะคิดทำไงจะปล่อยวางได้ทำไงจะบรรลุชั้นนั้นชั้นนี้ได้คิดแต่จะทำนะไม่มีทางให้ทำหรอกพระพุทธเจ้าบอกเราไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลได้หรอกจิตบรรลุของจิตเองเมื่อจิตมีศีลสมาธิปัญญาแก่รอบปัญญาแก่รอบเห็นอริยสัจนั่นแหละเห็นอริยสัจก็คืออะไรเห็นทั้งขันธ์ห้านี้คือตัวทุกข์ถ้าเห็นอย่างนี้จิตก็ไม่หยิบฉวยขันธ์ห้าขึ้นมาไม่มีการปล่อยวางไม่ได้เกิดการปล่อยวางอะไรทั้งสิ้นเลยจิตมันไม่ไปหยิบฉวยภาระขึ้นมาก็ไม่ต้องปล่อยไม่หยิบก็ไม่ต้องปล่อยถ้าหยิบก็ยังต้องปล่อยที่หยิบเพราะอะไรเพราะโง่ไม่เห็นอริยสัจไม่รู้ทุกข์อย่างแจ้งก็หยิบขึ้นมาเนี่ยพอดูไปมันเป็นแต่แล้วก็ปล่อยเดี๋ยวก็หยิบอีกนะเพราะฉะนั้นอยากปล่อยเด็ดขาดนะไม่ใช่หาทางปล่อยไม่ใช่ฝึกจิตให้ว่างฝึกจิตให้ว่างก็คือความปรุงแต่งนะเรื่องอาเนนชาภิสังขารความปรุงแต่งมีสามแบบปรุงชั่วเรียกอาปุญญาภิสังขารปรุงดีเรียกปุญญาภิสังขารพยายามจะไม่ปรุงเรียกอาเนนชาภิสังขารอย่างพยายามทำจิตว่างๆอันนี้เป็นอาเนนชาภิสังขารจะพ้นสังขารได้ต้องทำลายอวิชชาเรียนรู้ลงมาที่กายเรียนรู้ลงมาที่จิตใจเรียนรู้จนเห็นว่าจริงๆกายนี้คือตัวทุกข์จิตนี่คือตัวทุกข์แล้วเขาวางของเขาเองที่เขาวางเขาเองเพราะเขาไม่หยิบฉวยขึ้นมาการวางอันนี้ไม่เหมือนเวลาที่เราปฏิบัตินะเรายึดแล้วปล่อยยึดแล้วปล่อยแต่ตรงที่จิตรู้แจ้งแทงตลอดมันวางในขณะที่รู้แจ้งแทงตลอดเลยในขณะจิตนั้นเลยเพราะฉะนั้นรู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยเมื่อนั้นละสมุทัยเมื่อไหร่ก็แจ้งนิโรธเมื่อนั้นแจ้งนิโรธเมื่อไหร่มรรคก็เจริญขึ้นเมื่อนั้นเห็นไหมรู้ทุกข์นะก็แจ้งนิโรธเลยไม่ใช่รู้ทุกข์อันหนึ่งแจ้งนิโรธอันหนึ่งนะเกิดในขณะจิตเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นการรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่นะเกิดในขณะจิตเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเห็นทุกข์เมื่อไหร่นะจิตก็ไม่มีความดิ้นรนปรุงแต่งไม่มีตัณหาจิตไม่มีตัณหาจิตก็ไม่หยิบฉวยอะไรจิตในขณะนั้นก็แจ้งนิโรธเลยมันในขณะจิตเดียวกันนั่นเองก็ขณะนั้นแหละก็คือขณะแห่งอริยมรรคค่อยฝึกนะฟังเรายากนิดนึงต้องโทษวันนี้ครูบาอาจารย์ที่ท่านภาวนาเก่งๆมาหลายองค์สรุปเรียนกรรมฐานไม่ใช่เรียนที่อื่นไม่ใช่มารอรับธรรมะจากหลวงพ่อไม่ใช่รอมาวัดอะไรอย่างเงี้ยธรรมะไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อธรรมะไม่ได้อยู่กระทั่งกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านจะตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ธรรมะก็มีอยู่แล้วงั้นธรรมะเป็นของประจำโลกอยู่แล้วไม่ได้อยู่ที่ใครนะมันอยู่ที่เราจะต้องฝึกจิตใจตัวเองให้เห็นธรรมะไม่ใช่ทำให้ธรรมะเกิดขึ้นหรอกนะฝึกจนกระทั่งมันเห็นความจริงสูงสุดนั้นก็คือตัวอริยสัจสี่นั่นแหละตราบใดที่ไม่รู้อริยสัจสี่เรายังไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดหรอกเพราะฉะนั้นพยายามเรียนรู้กายเรียนรู้ใจนะดูมันลงเป็นไตรลักษณ์เรื่อยๆไปช่วงไหนดูไม่รู้เรื่องนะดูจิตไม่รู้เรื่องให้ดูกายแล้วจิตมีกำลังขึ้นมาก็กลับไปเห็นจิตได้บางช่วงนะดูจิตก็ไม่ได้ดูกายก็ไม่ได้ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องพยายามดูทำสมถะทำความสงบเข้ามาเลยให้จิตได้พักเมื่อจิตพักผ่อนพอแล้วนะจิตที่ตั้งตัวขึ้นมาทรงตัวขึ้นมารู้กายรู้ใจต่อได้เนี่ยทุกวันให้พยายามทำอย่างนี้นะถือศีล5ไว้ทุกวันทำในรูปแบบจิตจะได้มีแรงนะทำไปเรื่อยๆอย่างนั่งอยู่
เห็นร่างกายมันนั่งหายใจอยู่เห็นร่างกายมันหายใจรู้อารมณ์มันเดียวนะคือรู้ร่างกายที่นั่งรู้ร่างกายที่หายใจอะไรเงี้ยจิตก็จะมีกำลังนะได้สมาธิขึ้นมาจิตได้สมาธิแล้วจิตก็ทรงตัวขึ้นมาพอจิตมันเคลื่อนไปจากการรู้ร่างกายจิตมันเคลื่อนไปจากการรู้ลมหายใจเราก็รู้ทันจิตที่เคลื่อนปุ๊บจิตที่เคลื่อนดับจิตที่ตั้งมั่นก็เกิดทันทีเลยฝึกเรื่อยๆนะจิตก็ตั้งมั่นทรงตัวเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อจิตเราตั้งมั่นแล้วต่อไปก็น้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะคือพาจิตมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจไม่ใช่น้อมไปที่อื่นหรอกนะพาจิตมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจไปทีแรกมันยังรู้ไม่จริงรู้ได้ครึ่งกลางมันก็จะเห็นทั้งกายทั้งใจนะมีแต่ของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอันนี้ยังรู้ไม่ตลอดนะรู้ตรงนี้เอาไปก่อนทำวิปัสสนาไปตอนที่ปัญญาชั้นสูงคือปัญญาในอริยมรรคเกิดนะไม่ได้รู้ไตรลักษณ์ตรงนี้แล้วปัญญาในอริยมรรครู้อริยสัจสี่นะแต่ก่อนจะเกิดปัญญาในอริยมรรคที่รู้อริยสัจสี่แจ่มแจ้งก็อาศัยวิปัสสนาปัญญาเนี่ยดูเห็นไตรลักษณ์รูปนี้แสดงไตรลักษณ์นามธรรมแสดงไตรลักษณ์ดูตรงนี้ไปเรื่อยๆนะจิตมันหยุดความปรุงแต่งไปชั่วคราวจิตรวมเข้าอัปปนาสมาธิจิตไปเดินปัญญาภายในนิดหน่อยจิตก็รู้แจ้งอริยสัจขึ้นมาจิตก็วางจิตหลวงพ่อเคยถามหลวงปู่ดูลนะท่านเรียกว่าจิตยิ้มตอนที่จิตมันปล่อยวางจิตไปแล้วนะจิตมันท่านเรียกว่าจิตยิ้มมันเบิกบานขึ้นมาในตัวของมันเองเคยถามว่าท่านว่าต้องเกิดกี่ครั้งท่านบอก4 ครั้งเกิด4 ครั้งเราทำให้เกิดไม่ได้นะบอกแล้วเจริญวิปัสสนาไปถึงจุดหนึ่งจิตมันจะรู้แจ้งอริยสัจไม่ยากหรอกถ้าทำไปตามขั้นตอนถ้าทำข้ามขั้นยากนะเมื่อไม่นานเนี่ยหลวงพ่อไปเจอธรรมะของครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนั่นคือหลวงปู่แสงจำหลวงปู่แสงได้ไหมที่มีเรื่องอึกระทึกคลึกโครมเมื่อสัก2 ปีมาเนี่ยอีกคนจะไปเล่นงานท่านหลวงปู่แสงสอนดีนะบอกว่าการปฏิบัติยากนะท่านบอกการปฏิบัติยากนะแต่บางคนไม่ยากเพราะมีปุพเพกตาปุญญาตาคือมีของเก่าทำมาดีแล้วละยังเคยภาวนามานานๆเนี่ยมาภาวนาต่อเนี่ยไม่ยากนะถ้ายังไม่เคยสะสมมายากท่านบอกยากนะสตาร์ทจุดตั้งต้นที่ท่านบอกนะการปฏิบัติยากนะเว้นแต่ผู้ที่มีบุญเก่าคือสะสมศีลสมาธิปัญญามาแต่ชาติก่อนๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ยากแล้วการปฏิบัตินะท่านบอกให้เรียนรู้ลงที่กายที่ใจของเราเองนี่แหละเนี่ยสอนดีจังเลยเรียนรู้ลงที่กายเรียนรู้ลงที่ใจนะจนปัญญามันแจ้งให้เรียนไปตามลำดับอย่าข้ามขั้นท่านบอกเหมือนลูกมะละกอนี่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นคนบ้านนอกนะท่านก็เปรียบเทียบอะไรเราก็นึกภาพลูกมะละกอไม่ออกนะเห็นที่มันมาขายอยู่ตามศูนย์การค้าแล้วลูกมะละกอนะกว่ามันจะสุกนะก็เป็นลูกเล็กๆเท่ากับหัวแมงวันนะเล็กๆขึ้นมาค่อยๆโตขึ้นมาการปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันอย่าข้ามขั้นมีศีลมีสมาธิมีปัญญาสะสมไปเรื่อยๆแล้ววันที่ปัญญาเกิดนะบอกเป็นแสงสว่างท่านบอกแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเนี่ยท่านพูดไม่กี่ประโยคนะหลวงพ่อมาพูดแล้วมันยาวขึ้น
มันพูดนิดเดียว2-3 บรรทัดเท่านั้นเองแต่มันครอบคลุมการปฏิบัติไว้หมดเลยตอบโจทย์ได้เยอะเลยอันแรกเลยการปฏิบัตินั้นยากหรือง่ายการปฏิบัติจะยากหรือง่ายอยู่ที่ตัวเราเองต่างหากถ้าเราสะสมมาน้อยมันก็ยากถ้าทำมาเยอะแล้วมันก็ง่ายเพราะฉะนั้นการปฏิบัตินะจะบอกว่าง่ายหรือยากนะอันนั้นยังไม่ชัดเจนนะพูดยังไม่ครอบคลุมงั้นจริงๆมันไม่ได้ยากหรือมันไม่ได้ง่ายมันอยู่ที่เราสะสมมาได้แค่ไหนแล้วการปฏิบัติก็ไม่มีอะไรหรอกเรียนรู้กายเรียนรู้ใจของตัวเองไปเราเรียนไปตามลำดับตามขั้นตามตอนไปอย่างเราภาวนาเนี่ยไม่ต้องไปคิดหรอกว่าทำไงจะปล่อยวางจิตได้เพราะปล่อยวางกายยังไม่ได้เลยไปปล่อยวางจิตได้ไงหรือยังละสักกายทิฏฐิละความเห็นผิดว่าตัวเรามีอยู่ละตัวนี้ไม่ได้ยังไม่ต้องไปพูดเรื่องการปล่อยวางร่างกายหรอกเรายังหลงผิดว่าเรายังมีตัวเราอยู่เลยเพราะฉะนั้นสู้ไปตามลำดับนะเป้าหมายแรกที่เราต้องสู้กับความเห็นผิดของตัวเองที่ว่าตัวเรามีอยู่จริงๆสิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือรูปนามคือกายคือใจคือขันธ์ห้านั่นเองเรียนรู้ลงที่กายแล้วก็เห็นนะร่างกายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่มีตัวตนถาวรสุขทุกข์ดีชั่วนะหรือกระทั่งตัวจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ก็ไม่มีตัวตนถาวรเอาตัวนี้ก่อนนะไม่ต้องข้ามขั้นไปถึงว่าทำไงจะปล่อยวางร่างกายได้ทำไงจะปล่อยวางจิตได้เด็ดขาดนี่ก็สู้ไปตามลำดับถ้าอยู่ๆกระโดดเลยนะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างมีวิธีอันหนึ่งก็คือทำจิตให้ว่างทำจิตให้ว่างก็เหมือนกับไม่ได้ยึดถืออะไรเลยแต่จริงๆคือยึดถือไอ้จิตที่ว่างนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเรียนอย่าข้ามขั้นทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนบรรลุเมื่อไหร่ไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราทำเหตุเจริญสติเจริญปัญญาเรื่อยไปเหตุสมบูรณ์แล้วผลมันก็มาเองรู้ทุกข์แจ่มแจ้งเมื่อไหร่มันก็ละสมุทัยมันก็เข้าถึงพระนิพพานในขณะเดียวเลยเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยค่อยๆฝึกนะไม่ต้องรีบร้อนหรอกหลวงปู่แสงสอนดีจริงๆครูบาอาจารย์ปีนี้ก็เสียไปหลายองค์นะปี2566หลวงปู่หาก็ไม่ธรรมดาเคยไปเยี่ยมท่านนอนคุยกัน2-3 ประโยคก็ไม่คุยแล้วต่างคนต่างเงียบๆหลวงพ่อก็นั่งท่านก็นอนจิตของท่านปกติแล้วมันก็เบิกบานขึ้นมาส่งตัวขึ้นมาเองไม่ได้ทำทางสุรินทร์อันนี้ก็หลวงปู่เอียนนะสิ้นไปองค์หนึ่งเหมือนกันครูบาอาจารย์หลายองค์นะปีนี้ที่เสียไปเรารีบภาวนาเวลามีน้อยนะไม่ใช่เวลามีไม่จำกัดแต่หลวงปู่เทศท่านเคยบอกนะโอ้เวลามีไม่จำกัดหรอกสำหรับคนที่มีกิเลสถ้าเราอยากพ้นทุกข์อยากพ้นอะไรนะเวลามีจำกัดนะรีบภาวนาวันนี้เทศให้ฟังแค่นี้นะยากไปเปล่ามันก็ไม่ยากนะฟังแล้วเข้าใจง่ายนะแต่ทำอย่างยากทำไมยากยังไม่มีปุพเพกตาปุญญาตานะถ้ามันเคยภาวนามาก่อนมันไม่ยากชาตินี้ยากนะแต่ชาตินี้เราภาวนานะชาติหน้าง่ายนะมันจะง่ายขึ้นนะชาตินี้ยากแล้วก็ไม่ทำต่อนะชาติหน้ายิ่งยากหนักก็ไปอีกเพราะใจมันจมลงไปมากกว่าเก่าจมกิเลสหนักกว่าเก่าต่อไปเบอร์ 1ใช้อิริยาบถ 4เป็นวิหารธรรมเวลาทำความสงบรู้สึกกายที่นั่ง
รู้สึกบางครั้งรู้สึกที่ลมดูร่างกายหายใจไปอยู่กับอารมณ์ต่อเนื่องไม่ได้นานจิตชอบไหลไปที่อื่นและติดเพ่งหลังจากทำในรูปแบบจะพิจารณากายดูที่มือและแขนเห็นถึงความไม่ใช่เราขอคำแนะนำเพื่อปฏิบัติต่อค่ะก็ทำต่อไปนะทำต่อไปนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกเพราะเพ่งเรารู้จักเวลาเพ่งรู้ว่าเพ่งใช่ไหมใช้ได้ส่วนใหญ่นักปฏิบัตินะร้อยละร้อยเลยเวลาลงมือปฏิบัติมันก็เพ่งทั้งนั้นนะแล้วไม่รู้ว่าเพ่งมันเลยไปต่อไม่ได้เพ่งเรารู้ว่าเพ่งใช้ได้ไม่ต้องแก้จิตมันยังโง่อยู่ให้มันโง่เราจะคอยรู้ไปจิตมันไม่ใช่เอาหรอกไม่ต้องไปอยากให้มันดีนักหนาหรอกตรงเนี้ยเพ่งอีกแล้วรู้ไหมเห็นไหมใจทื่อๆเนี่ยขนาดนี้ใจทื่อๆขึ้นมาอีกแล้วอ้าวงงซะอีกมัวแต่คิดว่าทื่อยังไงรู้สึกไหมใจตัวนี้ไม่เป็นธรรมดานั่นแหละเราไปปรุงมันขึ้นมาเราอยากดีเราก็ปรุงแล้วตรงที่ทำเป็นยิ้มทำเป็นพยักหน้าเนี่ยก็ยังยึดอยู่ยังแน่นอยู่รู้สึกไหมยังทื่อๆอยู่รู้ทันนะรู้ทันไปรู้อย่างที่มันเป็นดีไปอีกทำไปเบอร์สองทำในรูปแบบส่วนใหญ่จะเดินจงกรมกับสวดมนต์เป็นคนโทสะจริตชอบเพ่งโทษผู้อื่นขอหลวงพ่อช่วยชี้จุดอ่อนในการปฏิบัติด้วยครับมันก็ไม่เรียกว่าจุดอ่อนหรอกนะก็ต้องค่อยๆฝึกไปเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดไปเรื่อยๆไม่ใช่ทำสิ่งที่ถูกนะอย่างตรงนี้เราเผลอไปฟุ้งซ่านไปเรารู้ตรงนี้ไม่ถูกแล้วก็กลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราพอมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนะเราก็ไปเพ่งไว้เราก็รู้ว่าตรงนี้ไม่ถูกหรอกนี่เพ่งเกินไปนะเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดนะเมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นก็ถูกจิตไม่เข้าฐานดูออกไหมตัวเนี้ยลองหายใจซิแลบลิ้นทีหนึ่งก่อนแลบลิ้นแล้วหายใจเฉยๆอย่าไปดึงจิตรู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกตรงนี้ถลำลงไปรู้นะอย่าถลำลงไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนรู้สึกฝึกเรื่อยๆนะเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนรู้สึกสมาธิมันจะได้เพิ่มขึ้นสมาธิยังไม่พอนะใจมันยังไม่ตั้งมั่นใหม่ๆได้ขนาดนี้เขาเก่งแล้วนะไม่ต้องเสียอกเสียใจฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เก่งกว่านี้อีกหายใจไปรู้สึกตัวไปหายใจไปรู้สึกไปหายใจแล้วจิตหลงไปคิดรู้ทันหายใจแล้วจิตหลงไปเพ่งรู้ทันทำไปเรื่อยๆทำสม่ำเสมอไปเนี่ยหลงไปคิดแล้วนะใจมันหลงไปไหลออกไปให้รู้ทันรู้แล้วทำไงรู้แล้วเห็นร่างกายหายใจต่อไปสมาธิจำเป็นนะเป็นของจำเป็นถ้าเราไม่มีสมาธิเราเจริญปัญญาไม่ได้จริงเบอร์สองนะทำมาได้ดีมากๆแล้วนะกำลังสมาธิยังขาดเล็กน้อยต้องฝึกอีกหน่อยเบอร์สามปีนี้รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นอินกับโลกน้อยลงความอยากคลุกคลีกับคนน้อยลงเองมีทุกข์ก็ยอมรับได้มากขึ้นไม่เกลียดทุกข์เท่าเดิมเพิ่งรู้สึกสุขและสงบจากการปฏิบัติในรูปแบบได้บ้างเลยทำได้นานขึ้นระหว่างวันดูร่างกายที่เคลื่อนไหวและบริกรรม
ในรูปแบบสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาต่อไปค่ะตรงนี้น้อมจิตให้นิ่งดูออกไหมไม่ทำนะทำกรรมฐานไปแล้วจิตจะรวมลงไปนิ่งๆก็ให้มันเป็นไปเองนะไม่ต้องไปแกล้งแต่งให้มันนิ่งๆนะเดี๋ยวเคยตัวมันก็คือความปรุงแต่งแต่เป็นความปรุงแต่งที่ดีการที่เราแต่งจิตให้นิ่งๆสงบอะไรเนี่ยนะมันเป็นปุญญาพิสังขารก็ยังเป็นความปรุงแต่งอยู่ให้รู้ทันอย่าไปหลงความปรุงแต่งตรงนี้ก็ไม่ใช่รู้สึกไหมใจมันบานๆออกไปกว้างๆออกไปเห็นไหมมันไม่ใช่มันไม่ธรรมดาใจที่ดีที่สุดใจธรรมดานะยิ้มหวานยิ้มสิทำตาเหลือกสิทำเป็นไหมทำตาถลนเนี่ยตรงนี้ดีนะคิดตรงเนี้ยจำไว้นะแต่มันทำขึ้นมาไม่ได้จริงหรอกนะนี่หลวงพ่อช่วยมันก็เลยดูได้เราไปฝึกเองเนี่ยจิตต้องอย่างนี้นะแม้จิตเข้าไปติดอย่างนี้ใช้ไม่ได้หรอกเบอร์สี่ในรูปแบบเดินจงกรมในรูปแบบเดินบริกรรมนะโมตัสสะสลับกับนั่งระหว่างวันเห็นความคิดแล้วเห็นโทสะราคะแล้วรู้ว่าหลงไปคิดบ้างยังเป็นตุ่มรั่วอยู่กิเลสหนาตอนนี้ไม่ค่อยรู้สภาวะมันนิ่งๆจิตไปติดกับความคิดดูความรู้สึกที่ผ่านมาผ่านไปไม่ออกขอคำแนะนำการปฏิบัติสำหรับคนต้องเรียนต้องอ่านหนังสือหนักและอยู่กับครอบครัวตั้งใจจะให้จบในชาตินี้ค่ะรู้สึกร่างกายไหมรู้สึกร่างกายไหมใช้กายเป็นฐานไหมอยู่กับคนในครอบครัวไหมใครเป็นคนไปพูดกับเขาร่างกายไปพูดกับเขาอะไรเงี้ยใครเป็นคนทำงานบ้านร่างกายเป็นคนทำงานบ้านนะดูร่างกายไปเรื่อยๆจิตจะได้มีกำลังขึ้นมาใช้กายเป็นวิหารธรรมไว้นะไม่หนีโลกนะมีหน้าที่ทำงานทำไปมีหน้าที่อยู่กับครอบครัวอยู่ไปแล้วก็เห็นใครเป็นคนทำงานนะร่างกายเราไปทำงานใครอยู่กับครอบครัวร่างกายมันอยู่กับครอบครัวบางทีร่างกายอยู่กับครอบครัวจิตหนีไปที่อื่นก็มีเนี่ยเห็นไหมก็รู้ทันรู้สึกกายเยอะๆแล้วต่อไปจิตมันเกิดอะไรขึ้นมันจะเห็นเองเบอร์หนึ่งนะติดเพ่งนะเบอร์หนึ่งนะที่ทำอยู่นะเพ่งนะจงใจปฏิบัติไปนะเบอร์หนึ่งเบอร์สี่อย่าน้อมจิตให้เคลิ้มรู้สึกตัวไม่ต้องแกล้งให้มันเคลิ้มรู้สึกไปเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนนะรู้สึกร่างกายเยอะๆจิตจะได้มีแรงที่ฝึกอยู่นะไม่ได้ผิดนะเนี่ยเห็นหลวงพ่อสอนอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่าที่ทำมาผิดไม่ใช่นะที่ทำมาถูกจะสอนวิธีที่จะให้มันถูกมากกว่าเก่าให้จิตมันทรงพลังขึ้นมามันจะเดินปัญญาได้ดีกว่านี้อีกเบอร์ห้าติดเพ่งเวลานึกถึงการปฏิบัติหรือฟังเทศหลวงพ่อจิตจะรวบเข้ามาและจะรักษาไว้พอหลวงพ่อเทศจบจิตจะผ่อนคลายขึ้นจิตไม่ถึงฐานเวลาเห็นสภาวะจิตจะเข้าไปรวมกับสภาวะมากบ้างน้อยบ้างเห็นโทสะบ่อยความมีตัวตนจะมีมากบ้างน้อยบ้างไม่แน่นอนเวลาเผลอหรือหลับจะไม่รู้สึกถึงความมีตัวตนติดดีขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนค่ะไม่ต้องสอนหรอกที่พูดมานั้นถูกหมดเลยตัวตนไม่ได้เกิดตลอดเวลานะเกิดเป็นคราวๆถูกแล้วไปทำต่อไปเบอร์หก
เบอร์ 6การนั่งสมาธิเมื่อเริ่มดูลมหายใจจะยิ่งทำให้ไม่รู้สึกถึงลมหายใจคิดว่าหยุดหายใจก็จะรู้สึกตัวและเริ่มดูลมใหม่มีครั้งหนึ่งนั่งสมาธิแล้วไม่รู้สึกตัวเลยจนได้ยินเสียงประตูปิดดังมากจึงลืมตาขึ้นมามีแค่ครั้งเดียวจากนั้นเมื่อนั่งจะใช้นาฬิกาปลุกเตือนว่าถึงเวลาออกจากสมาธิทำแบบนี้จะทำให้เรากำหนดตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าคะมากไปนะอย่าไปตั้งนาฬิกาครูบาอาจารย์ท่านสอนนะเวลาทำกรรมฐานนะทำไปเลยอย่าห่วงเรื่องเวลาหลวงพ่อพุธท่านเคยเล่าเมื่อมีพระองค์หนึ่งนั่งสมาธินั่งแหมกำลังดีจิตจะรวมแล้วได้ยินเสียงระฆังรีบถอนจิตออกมาเลยท่านบอกโง่ทิ้งของสำคัญไปเอาของที่เป็นรองลงไปอย่าไปตั้งนาฬิกาใจมันกังวลรู้สึกไหมบางทีใจมันคอยกังวลมันจะปลุกยังมันห่วงอย่าไปทำเลยเหนื่อยที่ฝึกอยู่นะก็ใช้ได้นะจิตมันชอบสมาธิเข้าลึกๆบางทีก็ช่างมันถอยออกมาเมื่อไหร่ก็ดูไปแล้วร่างกายเนี้ยว่างเปล่าไม่ใช่ตัวเราหรอกเมื่อกี้เราภาวนาร่างกายก็หายไปแล้วพอจิตถอยออกมาก็มีร่างกายไม่ใช่ของสำคัญอะไรไม่ใช่ตัวเราของเราอะไรดูไปเรื่อยๆพิจารณาไปเบอร์ 7ตอนที่หลวงพ่อตรวจคนอื่นอยู่ดีนะพอใกล้เบอร์ 7นะเบอร์ 7เริ่มเกร็งขึ้นมาแล้วจิตตรงที่ธรรมดาที่เป็นอยู่นั้นนะใช้ได้นะดีเบอร์ 8ก็เหมือนกันไม่ต้องตื่นเต้นทำได้ดีอยู่ทั้ง2คนนะทั้ง6 7 8เนี่ยใช้ได้เบอร์ 7ทุกข์กายและใจมากเห็นร่างกายนอนปวดกลับรู้สึกเบิกบานขึ้นเบาสบายหายปวดไปสัก1 นาทีแล้วค่อยกลับมาปวดใหม่ส่วนการฝึกจิตตั้งมั่นยังอยากดีติดเพ่งและคอยจ้องหาสภาวะที่ผ่านมาหยุดคิดปรามาสเบื้องบนไม่ได้พอเห็นว่าจิตมันบาปและเป็นอนัตตาตัวเราไม่เกี่ยวก็ปรามาสน้อยลงและนานๆทีแต่ก็ยังบาปอยู่ใช่ไหมคะเป็นกรรมเล็กน้อยกรรมนี้เราไม่ได้เจตนาก็เรียกกตัตตากรรมเล็กน้อยจิ๋วเดียวแล้วการที่เรารู้ทันจิตตัวเองนั่นเป็นบุญใหญ่นะงั้นอย่างจิตมันปรามาสพระรัตนตรัยเรามีสติรู้นะตัวที่มันปรามาสเราไม่ได้เจตนาเป็นกรรมเล็กแค่นี้ตอนที่เรามีสติรู้นะมันเป็นกุศลที่ใหญ่อย่างนี้นะไอ้ตัวนี้ไม่มีนัยยะอะไรเท่าไหร่หรอกอย่าไปกังวลมันที่ฝึกอยู่นะดีนะทำไปรู้ตัวไปดีแล้วเบอร์ 8ปฏิบัติในรูปแบบโดยรู้ลมหายใจระหว่างวันรู้สึกกายเคลื่อนไหวสังเกตว่าจิตมีความสุขจากการปฏิบัติเพิ่มขึ้นแต่จิตยังกระเพื่อมหวั่นไหวกับโลกธรรมอยู่มากไม่ทราบว่าที่ปฏิบัติมาถูกต้องหรือไม่คะถูกนะบอกไปแต่แรกแล้วว่าทำถูกแล้วเราไม่ได้ฝึกไม่ให้จิตกระเพื่อมนะพอจิตมันกระทบอารมณ์แล้วมันกระเพื่อมหน้าที่เราคือมีสติรู้ต่างหากไม่ใช่ไปฝึกให้มันไม่กระเพื่อมถ้าไม่ให้กระเพื่อมก็เพ่งเอาถ้าจิตก็ไม่กระเพื่อมนิ่งๆว่างๆไปนะไม่ดีหรอกเสียเวลาเนิ่นช้ากระเพื่อมเรารู้สึกไหมกระทบทีไรก็กระเพื่อมทุกทีตัวนี้เห็นหรือยังเรารู้สึกไหมกระเพื่อมทีไรก็ทุกทีนะดูไปเรื่อยแล้วจะเห็นนะมีแต่ทุกข์นะตากระทบรูป
ก็ทุกข์หูกระทบเสียงก็ทุกข์จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสร่างกายกระทบสัมผัสภายนอกจิตใจกระทบอารมณ์ก็เกิดความกระเพื่อมหวั่นไหวเกิดทุกข์แล้วต่อไปจะเห็นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรตั้งอยู่ไม่มีอะไรดับไปเนี่ยมันเกิดอยู่ตรงจิตเราเนี่ยกระเพื่อมนั่นแหละดีนะไม่ใช่ไม่ดีแล้วเบอร์ 8เห็นทุกข์บางอย่างที่มันกระเพื่อมเนี่ยถ้ามันทุกข์จนทนไม่ไหวก็ทำสมถะให้มันได้พักผ่อนบ้างเบรกถ้าเดินปัญญารวดมันทุกข์แล้วบางทีจิตไม่มีกำลังพอทนไม่ไหวแก้ยังไงก็ไม่หายนะให้ทำสมถะหายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ทำไปพอจิตสงบนะแล้วพอมันถอนออกมากระทบอารมณ์แล้วก็เพิ่มคราวนี้จิตไม่ถูกนะจิตเป็นคนเห็นไม่ใช่เห็นนะกระทบแล้วก็เพิ่มนะตัวนี้ไม่อินนะอิสระขึ้นมาหลวงพ่อเคยเห็นในตัวนี้กระทบทางทวารทั้งหกแล้วก็เพิ่มทั้งวันทั้งคืนนะทุกข์มากเนี่ยแล้วสติมันทำงานอุตรุดเลยนะเห็นทั้งวันเห็นทั้งคืนมันทุกข์แสนสาหัสไปถามครูบาอาจารย์ถามหลวงพ่อพุธถามหลวงตามหาบัวท่านตอบเหมือนกันการภาวนาพอถึงขั้นละเอียดนะเหลือแต่ความไหวยิบยับอยู่งั้นนะรู้สึกไหมมันไหวสะเทือนอยู่งั้นนะมีอยู่แค่นั้นล่ะจะทำยังไงมันก็ไม่หายพอใจมันเหนื่อยจริงๆนะทำความสงบเข้ามาพอจิตมันทรงสมาธิขึ้นมานะตัดการรับรู้ภายนอกไปชั่วคราวตัดการรับรู้การกระเพื่อมไปชั่วคราวจิตได้พักนะพอจิตถอยออกมานะมันจะเห็นนะกระทบอารมณ์แล้วกระเทือนกระเพื่อมแต่จิตไม่เกี่ยวจิตจะไม่เดือดร้อนด้วยนะจิตจะเป็นกลางเพราะฉะนั้นเราเห็นความไหวเนี่ยอย่าทิ้งการทำสมถะไหวได้มันทุกข์ทำสมถะจะแยกตัวขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาจะเห็นโลกเนี่ยกระเพื่อมไหวจริงๆทั้งโลกทั้งจักรวาลไม่มีอะไรเลยนะมันคือความกระเพื่อมไหวนั่นเองทั้งจักรวาลเนี่ยเราเรียนรู้โลกเรียนรู้จักรวาลเรียนตรงนี้เราจะเห็นไม่มีอะไรมีแต่ความกระเพื่อมไหวแล้วจิตที่เข้าไปคลุกเข้าไปยึดไปถือจิตทุกข์ถ้าจิตสักว่ารู้ว่าเห็นอยู่จิตไม่ทุกข์นะแต่สักว่ารู้ให้ว่าเห็นได้ต้องมีสมาธิที่ดีหนุนหลังไม่ใช่สมาธิเคลิ้มลืมตัวนะจิตรวมลงไปมีสติตรงนี้เกร็งเกินไปอย่าเกร็งแข็งนะรู้สึกไหมมันแข็งไปทำความสงบไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะมันสงบเองพอสงบพักผ่อนพอสมควรนะจิตถอยออกมาแล้วมันถอนขึ้นเองอีกไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกอะไรอย่างคนอื่นก็หรอกนะพอมันถอนขึ้นมาแล้วก็เห็นพอกระทบมันลมก็ไหวแต่คราวนี้ไหวนะไม่ถึงตัวรู้ของเรานะดีนะภาวนาได้ขนาดนี้ดีมากๆเลยห้ามขี้เกียจนะเบอร์ 7นะตรงเนี้ยยังหลงอยู่นะหลงเบอร์ 1ยังไม่เลิกเพ่งนะที่ทำอยู่ตรงเนี้ยคือการเพ่งนะมันเป็นการน้อมจิตให้นิ่งๆอย่าไปน้อมจิตให้มันนิ่งวันนี้สอนให้เท่านี้นะถามคำถามแบบนี้นะค่อยสะใจหน่อยเนาะ ถามว่าแม่หนูตายแล้วไปเกิดที่ไหนฟังแล้วท้อแท้ ไม่มีใครช่วยใครได้หรอกนะต้องช่วยตัวเองรู้วิธีปฏิบัติที่หลวงพ่อสอนนี้คือวิธีปฏิบัติเท่านั้นนะทำยังไงจะถือศีลได้ดีถ้ามีสติรักษาจิตไปแล้วจะถือศีลได้ดีทำไงจะเกิดสมาธิชนิดสงบ
น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วยุกิเลสทำไงจิตจะตั้งมั่นรู้สภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นจิตจะตั้งมั่นทำไงจิตจะเจริญปัญญามีสติรู้รูปนามกายใจนะรู้เฉยๆรู้อย่างที่มันเป็นรู้ตามความเป็นจริงเราจะรู้ตามความเป็นจริงได้จิตเราต้องตั้งมั่นเป็นกลางเนี่ยบอกวิธีให้หมดแล้วนะแล้วที่เหลือไม่ต้องบอกมันเป็นกระบวนการของอริยมรรคซึ่งเราจะต้องเผชิญด้วยตัวเราเองเราจะเจอด้วยตัวเราเองเชิญกลับบ้าน